ณปัจฉาชาตทุกนัย206เหตุปัจจัยกับณปัจฉาชาตปัจจัยมี9วาระอารมณปัจจัยละถึงมี3วาระอธิปติปัจจัยมี9วาระอนันตระปัจจัยมี3วาระสมนันตระปัจจัยมี3วาระสหชาตปัจจัยมี9วาระอัญญมัญญปัจจัยมี3วาระนิสยปัจจัยมี9วาระอุปนิสยปัจจัยมี3วาระปุเรชาตปัจจัยมี3วาระอาศัยวณปัจจัยมี3วาระกรรมปัจจัยมี9วาระวิปากปัจจัยกับณปัจฉาชาตปัจจัยมี1วาระอาหารปัจจัยละถึงมี9วาระอินทรียปัจจัยมี9วาระฌานปัจจัยมี9วาระมัคคปัจจัยมี9วาระสัมปยุตตปัจจัยมี3วาระวิปยุตตปัจจัยมี9วาระอธิปัจจัยมี9วาระนัตถิปัจจัยมี3วาระวิคตะปัจจัยมี3วาระอวิคตะปัจจัยมี9วาระติกะใน207อารามณปัจจัยกับณปัจฉาชาตปัจจัยและณเหตุปัจจัยมี2วาระอนันตระปัจจัยละถึงมี2วาระสมนันตระปัจจัยมี2วาระสหชาตปัจจัยมี2วาระอัญญมัญญปัจจัยมี2วาระนิสยปัจจัยมี2วาระอุปนิสยปัจจัยมี2วาระปุเรชาตปัจจัยมี2วาระอาศัยวณปัจจัยมี2วาระกรรมปัจจัยมี2วาระวิปากปัจจัยมี1วาระอาหารปัจจัยมี2วาระอินทรียปัจจัยมี2วาระฌานปัจจัยมี2วาระมัคคปัจจัยกับณปัจฉาชาตปัจจัยและณเหตุปัจจัยมี1วาระสัมปยุตตปัจจัยละถึงมี2วาระวิปยุตตปัจจัยมี2วาระอธิปัจจัยมี2วาระนัตถิปัจจัยมี2วาระวิคตะปัจจัยมี2วาระอวิคตะปัจจัยมี2วาระจตุกนัย208สหชาตปัจจัยกับณปัจฉาชาตปัจจัยณเหตุปัจจัยและณอารมณปัจจัยมี1วาระอัญญมัญญปัจจัยกับละถึงมี1วาระนิสยปัจจัยกับมี1วาระกรรมปัจจัยกับมี1วาระวิปากปัจจัยกับมี1วาระอาหารปัจจัยกับมี1วาระอินทรียปัจจัยกับมี1วาระฌานปัจจัยกับมี1วาระวิปยุตตปัจจัยกับมี1วาระอธิปัจจัยกับมี1วาระอวิคตะปัจจัยกับมี1วาระย่อณอาเสวนทุกนัย209เหตุปัจจัยกับณอาเสวนปัจจัยมี9วาระอารามณปัจจัยละถึงมี3วาระอธิปติปัจจัยมี9วาระอนันตระปัจจัยมี3วาระสมนันตระปัจจัยกับณอาเสวนปัจจัยมี3วาระสหชาตปัจจัยละถึงมี9วาระอัญญมัญญปัจจัยมี3วาระนิสยปัจจัยมี9วาระอุปนิสยปัจจัยมี3วาระปุเรชาตปัจจัยมี3วาระกรรมปัจจัยมี9วาระวิปากปัจจัยมี1วาระอาหารปัจจัยมี9วาระอินทรียปัจจัยมี9วาระฌานปัจจัยมี9วาระมัคคปัจจัยมี9วาระสัมปยุตตปัจจัยมี3วาระวิปยุตตปัจจัยมี9วาระอธิปัจจัยมี9วาระนัตถิปัจจัยมี3วาระวิคตะปัจจัยมี3วาระอวิคตะปัจจัยมี9วาระติกะใน210อารามณปัจจัยกับณอาศัยวณปัจจัยและณเหตุปัจจัยมี2วาระอนันตระปัจจัยละถึงมี2วาระสมนันตระปัจจัยมี2วาระสหชาตปัจจัยมี2วาระอัญญมัญญปัจจัยมี2วาระนิสยปัจจัยมี2วาระอุปนิสยปัจจัยมี2วาระปุเรชาตปัจจัยกับณอาศัยวณปัจจัยและณเหตุปัจจัยมี2วาระกรรมปัจจัยละถึงมี2วาระ
วิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระอาหารปัจจัยมีสองวาระอินทรียปัจจัยมีสองวาระฌานปัจจัยมีสองวาระมรรคปัจจัยมีหนึ่งวาระสัมปยุตตปัจจัยมีสองวาระวิปยุตตปัจจัยมีสองวาระอธิปัจจัยมีสองวาระนัตถิปัจจัยมีสองวาระวิคตะปัจจัยมีสองวาระอวิคตะปัจจัยมีสองวาระจตุกนัย211สหชาตปัจจัยกับณอาเสวนปัจจัยณเหตุปัจจัยและณอารมณปัจจัยมีหนึ่งวาระอัญญมัญญปัจจัยกับละถึงมีหนึ่งวาระนิสยปัจจัยกับมีหนึ่งวาระกรรมปัจจัยกับมีหนึ่งวาระวิปากปัจจัยกับมีหนึ่งวาระอาหารปัจจัยกับมีหนึ่งวาระอินทรียปัจจัยกับมีหนึ่งวาระฌานปัจจัยกับมีหนึ่งวาระวิปยุตตปัจจัยกับมีหนึ่งวาระอธิปัจจัยกับมีหนึ่งวาระอวิคตะปัจจัยกับมีหนึ่งวาระย่อนกรรมทุกขนัย212เหตุปัจจัยกับนกรรมปัจจัยมีสามวาระอารมณปัจจัยละถึงมีสามวาระอธิปติปัจจัยมีสามวาระอนันตระปัจจัยมีสามวาระสมนันตระปัจจัยมีสามวาระสหชาตปัจจัยมีสามวาระอัญญมัญญปัจจัยมีสามวาระนิสยปัจจัยมีสามวาระอุปนิสยปัจจัยมีสามวาระปุเรชาตปัจจัยมีสามวาระอาเสวนปัจจัยมีสามวาระอาหารปัจจัยมีสามวาระอินทรียปัจจัยมีสามวาระฌานปัจจัยมีสามวาระมรรคปัจจัยมีสามวาระสัมปยุตตปัจจัยมีสามวาระวิปยุตตปัจจัยมีสามวาระอธิปัจจัยมีสามวาระนัตถิปัจจัยมีสามวาระวิคตะปัจจัยมีสามวาระอวิคตะปัจจัยมีสามวาระติกะนัย213อารมณปัจจัยกับนกรรมปัจจัยและนเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระอนันตระปัจจัยละถึงมีหนึ่งวาระสมนันตระปัจจัยมีหนึ่งวาระสหชาตปัจจัยกับนกรรมปัจจัยและนเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระอัญญมัญญปัจจัยละถึงมีหนึ่งวาระนิสยปัจจัยมีหนึ่งวาระอุปาณิสยปัจจัยมีหนึ่งวาระปุเรชาตปัจจัยมีหนึ่งวาระอาเสวนปัจจัยมีหนึ่งวาระอาหารปัจจัยมีหนึ่งวาระอินทรียปัจจัยมีหนึ่งวาระฌานปัจจัยมีหนึ่งวาระสัมปยุตตปัจจัยมีหนึ่งวาระวิปยุตตปัจจัยมีหนึ่งวาระอธิปัจจัยมีหนึ่งวาระนัตถิปัจจัยมีหนึ่งวาระวิคตะปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิคตะปัจจัยมีหนึ่งวาระจตุกนัย214สหชาตปัจจัยกับนกรรมปัจจัยนเหตุปัจจัยและณอารมณปัจจัยมีหนึ่งวาระอัญญมัญญปัจจัยกับละถึงมีหนึ่งวาระนิสยปัจจัยกับมีหนึ่งวาระอาหารปัจจัยกับมีหนึ่งวาระอธิปัจจัยกับมีหนึ่งวาระอวิคตะปัจจัยกับมีหนึ่งวาระย่อนวิปากทุกนัย215เหตุปัจจัยกับนวิปากปัจจัยมี9วาระอารมณปัจจัยละถึงมี3วาระอธิปติปัจจัยกับนวิปากปัจจัยมี9วาระอนันตระปัจจัยละถึงมี3วาระสมนันตระปัจจัยมี3วาระสหชาตปัจจัยมี9วาระอัญญมัญญปัจจัยมี3วาระนิสยปัจจัยมี9วาระอุปนิสยปัจจัยมี3วาระปุเรชาตปัจจัยมี3วาระอาเสวนปัจจัยมี3วาระกรรมปัจจัยมี9วาระอาหารปัจจัยมี9วาระอินทรียปัจจัยมี9วาระฌานปัจจัยมี9วาระมรรคปัจจัยมี9วาระสัมปยุตตปัจจัยมี3วาระวิปยุตตปัจจัยมี9วาระอธิปัจจัยมี9วาระนัตถิปัจจัยมี3วาระวิคตะปัจจัยมี3วาระอวิคตะปัจจัยมี9วาระ
ติกะใน216อารามณปัจจัยกับนวิปากปัจจัยและนเหตุปัจจัยมีสองวาระอนันตระปัจจัยละถึงมีสองวาระสัมมนันตระปัจจัยมีสองวาระสหชาตปัจจัยมีสองวาระอัญญมัญญปัจจัยมีสองวาระนิสยปัจจัยกับนวิปากปัจจัยและนเหตุปัจจัยมีสองวาระอุปนิสยปัจจัยละถึงมีสองวาระปุเรชาตปัจจัยมีสองวาระอาศัยวณปัจจัยมีสองวาระกรรมปัจจัยมีสองวาระอาหารปัจจัยมีสองวาระอินทรียปัจจัยมีสองวาระฌานปัจจัยมีสองวาระมัคคปัจจัยมีหนึ่งวาระสัมปยุตตปัจจัยมีสองวาระวิปยุตตปัจจัยมีสองวาระอธิปัจจัยมีสองวาระนัตถิปัจจัยมีสองวาระวิคตะปัจจัยมีสองวาระอวิคตะปัจจัยมีสองวาระจตุกนัย217สหชาตปัจจัยกับนวิปากปัจจัยนเหตุปัจจัยและนอารมณปัจจัยมีหนึ่งวาระอัญญมัญญปัจจัยกับละถึงมีหนึ่งวาระนิสยปัจจัยกับมีหนึ่งวาระกรรมปัจจัยกับมีหนึ่งวาระอาหารปัจจัยกับมีหนึ่งวาระอินทรียปัจจัยกับมีหนึ่งวาระฌานปัจจัยกับมีหนึ่งวาระวิปยุตตปัจจัยกับมีหนึ่งวาระอธิปัจจัยกับมีหนึ่งวาระอวิคตะปัจจัยกับมีหนึ่งวาระย่อณอาหารทุกนัย218สหชาตปัจจัยกับณอาหารปัจจัยมีหนึ่งวาระอัญญมัญญปัจจัยละถึงมีหนึ่งวาระนิสยปัจจัยมีหนึ่งวาระกรรมปัจจัยมีหนึ่งวาระอินทรียปัจจัยมีหนึ่งวาระอธิปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิคตะปัจจัยมีหนึ่งวาระย่อณอินทรียทุกนัย219สหชาตปัจจัยกับณอินทรียปัจจัยมีหนึ่งวาระอัญญมัญญปัจจัยละถึงมีหนึ่งวาระนิสยปัจจัยมีหนึ่งวาระกรรมปัจจัยมีหนึ่งวาระอาหารปัจจัยมีหนึ่งวาระอธิปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิคตะปัจจัยมีหนึ่งวาระย่อณฌานทุกนัย220อารามณปัจจัยกับณฌานปัจจัยมีหนึ่งวาระอนันตระปัจจัยละถึงมีหนึ่งวาระสัมมนันตระปัจจัยมีหนึ่งวาระสหชาตปัจจัยมีหนึ่งวาระอัญญมัญญปัจจัยมีหนึ่งวาระนิสยปัจจัยมีหนึ่งวาระอุปนิสยปัจจัยมีหนึ่งวาระปุเรชาตปัจจัยมีหนึ่งวาระกรรมปัจจัยกับณฌานปัจจัยมีหนึ่งวาระวิปากปัจจัยละถึงมีหนึ่งวาระอาหารปัจจัยมีหนึ่งวาระอินทรียปัจจัยมีหนึ่งวาระสัมปยุตตปัจจัยมีหนึ่งวาระวิปยุตตปัจจัยมีหนึ่งวาระอธิปัจจัยมีหนึ่งวาระนัตถิปัจจัยมีหนึ่งวาระวิคตะปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิคตะปัจจัยมีหนึ่งวาระย่อณมัคคะติกะนัย221อารามณปัจจัยกับณมัคคะปัจจัยและณเหตุปัจจัยมีสองวาระอนันตระปัจจัยละถึงมีหนึ่งวาระสัมมนันตระปัจจัยมีหนึ่งวาระสหชาตปัจจัยมีหนึ่งวาระอัญญมัญญปัจจัยมีหนึ่งวาระนิสยปัจจัยมีหนึ่งวาระอุปนิสยปัจจัยมีหนึ่งวาระปุเรชาตปัจจัยมีหนึ่งวาระอาศัยวณปัจจัยมีหนึ่งวาระกรรมปัจจัยมีหนึ่งวาระวิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระอาหารปัจจัยมีหนึ่งวาระอินทรียปัจจัยมีหนึ่งวาระฌานปัจจัยมีหนึ่งวาระสัมปยุตตปัจจัยมีหนึ่งวาระวิปยุตตปัจจัยกับณมัคคะปัจจัยและณเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระอธิปัจจัยละถึงมีหนึ่งวาระนัตถิปัจจัยมีหนึ่งวาระวิคตะปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิคตะปัจจัยมีหนึ่งวาระจตุกนัย222
สหชาตปัจจัยกับนมัคคะปัจจัยนเหตุปัจจัยและณอารมณปัจจัยมีหนึ่งวาระอัญญมัญญปัจจัยกับละถึงมีหนึ่งวาระนิสยปัจจัยกับมีหนึ่งวาระกรรมปัจจัยกับมีหนึ่งวาระวิปากปัจจัยกับมีหนึ่งวาระอาหารปัจจัยกับมีหนึ่งวาระอินทรียปัจจัยกับมีหนึ่งวาระฌานปัจจัยกับมีหนึ่งวาระวิปยุตตปัจจัยกับมีหนึ่งวาระอธิปัจจัยกับมีหนึ่งวาระอวิคตะปัจจัยกับมีหนึ่งวาระย่อณสัมปยุตตทุกขใน223เหตุปัจจัยกับณสัมปยุตตปัจจัยมีห้าวาระอธิปติปัจจัยละถึงมีห้าวาระสหชาตปัจจัยมีห้าวาระอัญญมัญญปัจจัยมีหนึ่งวาระนิสยปัจจัยมีห้าวาระกรรมปัจจัยมีห้าวาระวิปากปัจจัยกับณสัมปยุตตปัจจัยมีหนึ่งวาระอาหารปัจจัยมีห้าวาระอินทรียปัจจัยมีห้าวาระฌานปัจจัยมีห้าวาระมัคคปัจจัยมีห้าวาระวิปยุตตปัจจัยมีห้าวาระอธิปัจจัยมีห้าวาระอวิคตะปัจจัยมีห้าวาระติกะใน224สหชาตปัจจัยกับณสัมปยุตตปัจจัยและณเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระอัญญมัญญปัจจัยละถึงมีหนึ่งวาระนิสยปัจจัยมีหนึ่งวาระกรรมปัจจัยมีหนึ่งวาระวิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระอาหารปัจจัยมีหนึ่งวาระอินทรียปัจจัยมีหนึ่งวาระฌานปัจจัยมีหนึ่งวาระวิปยุตตปัจจัยมีหนึ่งวาระอิทธิปัจจัยมีหนึ่งวาระอวิคตะปัจจัยมีหนึ่งวาระย่อณวิปยุตตทุกขใน225เหตุปัจจัยกับณวิปยุตตปัจจัยมีสามวาระอารามณปัจจัยละถึงมีสามวาระอธิปติปัจจัยมีสามวาระอนันตระปัจจัยมีสามวาระสมนันตระปัจจัยกับณวิปยุตตปัจจัยมีสามวาระสหชาตปัจจัยละถึงมีสามวาระอัญญมัญญปัจจัยมีสามวาระนิสยปัจจัยมีสามวาระอุปนิสยปัจจัยมีสามวาระอาเสวณปัจจัยมีสามวาระกรรมปัจจัยมีสามวาระวิปากปัจจัยมีหนึ่งวาระอาหารปัจจัยมีสามวาระอินทรียปัจจัยมีสามวาระฌานปัจจัยมีสามวาระมัคคปัจจัยมีสามวาระสัมปยุตตปัจจัยมีสามวาระอธิปัจจัยมีสามวาระนัตถิปัจจัยมีสามวาระวิคตะปัจจัยมีสามวาระอวิคตะปัจจัยมีสามวาระติกะใน226อารามณปัจจัยกับณวิปยุตตปัจจัยและณเหตุปัจจัยมีสองวาระอนันตระปัจจัยละถึงมีสองวาระสัมมนันตระปัจจัยมีสองวาระสหชาตปัจจัยมีสองวาระอัญญมัญญปัจจัยมีสองวาระนิสยปัจจัยมีสองวาระอุปนิสยปัจจัยมีสองวาระอาเสวณปัจจัยมีหนึ่งวาระกรรมปัจจัยกับณวิปยุตตปัจจัยและณเหตุปัจจัยมีสองวาระอาหารปัจจัยมีสองวาระอินทรียปัจจัยมีสองวาระฌานปัจจัยมีสองวาระมัคคปัจจัยมีหนึ่งวาระสัมปยุตตปัจจัยมีสองวาระอธิปัจจัยมีสองวาระนัตถิปัจจัยมีสองวาระวิคตะปัจจัยมีสองวาระอวิคตะปัจจัยมีสองวาระจตุกนัย227สหชาตปัจจัยกับณวิปยุตตปัจจัยณเหตุปัจจัยและณอารมณปัจจัยมีหนึ่งวาระอัญญมัญญปัจจัยกับละถึงมีหนึ่งวาระนิสยปัจจัยกับมีหนึ่งวาระกรรมปัจจัยกับมีหนึ่งวาระอาหารปัจจัยกับมีหนึ่งวาระอินทรียปัจจัยกับมีหนึ่งวาระอธิปัจจัยกับมีหนึ่งวาระอวิคตะปัจจัยกับมีหนึ่งวาระย่อ
โนนัตถิและโนวิคตะทุกนัย228เหตุปัจจัยกับโนนัตถิปัจจัยและโนวิคตะปัจจัยมี5วาระอธิปติปัจจัยละถึงมี5วาระสหชาตปัจจัยมี5วาระอัญญมัญญปัจจัยมี1วาระนิสยปัจจัยกับโนนัตถิปัจจัยและโนวิคตะปัจจัยมี5วาระกรรมปัจจัยละถึงมี5วาระวิปากปัจจัยมี1วาระอาหารปัจจัยมี5วาระอินทรียปัจจัยมี5วาระฌานปัจจัยมี5วาระมัคคปัจจัยมี5วาระวิปยุตตปัจจัยมี5วาระอธิปัจจัยมี5วาระอวิคตะปัจจัยมี5วาระติกนัย229สหชาตปัจจัยกับโนวิคตะปัจจัยและนเหตุปัจจัยมี1วาระอัญญมัญญปัจจัยละถึงมี1วาระนิสยปัจจัยมี1วาระกรรมปัจจัยมี1วาระวิปากปัจจัยมี1วาระอาหารปัจจัยมี1วาระอินทรียปัจจัยมี1วาระฌานปัจจัยมี1วาระวิปยุตตปัจจัยมี1วาระอธิปัจจัยมี1วาระอวิคตะปัจจัยมี1วาระอัฏฐกนัย230สหชาตปัจจัยกับโนวิคตะปัจจัยนเหตุปัจจัยณอารมณปัจจัยณอธิปติปัจจัยณอนันตระปัจจัยณสมนันตระปัจจัยและณอัญญมัญญปัจจัยมี1วาระนิสยปัจจัยกับละถึงมี1วาระกรรมปัจจัยกับมี1วาระวิปากปัจจัยกับมี1วาระอาหารปัจจัยกับมี1วาระอินทรียปัจจัยกับมี1วาระฌานปัจจัยกับมี1วาระวิปยุตตปัจจัยกับมี1วาระอธิปัจจัยกับมี1วาระอวิคตะปัจจัยกับมี1วาระเตรสกนัย231สหชาตปัจจัยกับโนวิคตะปัจจัยนเหตุปัจจัยละถึงนกรรมปัจจัยมี1วาระนิสยปัจจัยกับละถึงมี1วาระอาหารปัจจัยกับมี1วาระอธิปัจจัยกับมี1วาระอวิคตะปัจจัยกับมี1วาระปัณณรสกนัย232สหชาตปัจจัยกับโนวิคตะปัจจัยนเหตุปัจจัยละถึงนกรรมปัจจัยนวิปากปัจจัยและณอาหารปัจจัยมี1วาระนิสยปัจจัยกับละถึงมี1วาระอธิปัจจัยกับมี1วาระอวิคตะปัจจัยกับมี1วาระเอกวีสกนัย233สหชาตปัจจัยกับโนวิคตะปัจจัยนเหตุปัจจัยละถึงนกรรมปัจจัยนวิปากปัจจัยณอาหารปัจจัยณอินทรียปัจจัยณฌานปัจจัยณมัคคะปัจจัยณสัมปยุตตปัจจัยณวิปยุตตปัจจัยและโนนัตถิปัจจัยมี1วาระนิสยปัจจัยกับละถึงมี1วาระอธิปัจจัยกับมี1วาระอวิคตะปัจจัยกับมี1วาระปัจจนียานุโลมจบปฏิจจวาระจบ1. กุศลติกะ 2. สหชาตวาระ 1. ปัจจญานุโลม 1. วิพังควาระเหตุปัจจัย234สภาวธรรมที่เป็นกุศลเกิดพร้อมกับสภาวธรรมที่เป็นกุศลเพราะเหตุปัจจัยได้แก่ขันธ์สามเกิดพร้อมกับขันธ์หนึ่งที่เป็นกุศลขันธ์หนึ่งเกิดพร้อมกับขันธ์สามขันธ์สองเกิดพร้อมกับขันธ์สองสภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤิเกิดพร้อมกับสภาวธรรมที่เป็นกุศลเพราะเหตุปัจจัยได้แก่จิตตสมุทฐานรูปเกิดพร้อมกับขันธ์ที่เป็นกุศลสภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอัพยากฤิเกิดพร้อมกับสภาวธรรมที่เป็นกุศลเพราะเหตุปัจจัย
ได้แก่ ขันธ์สามและจิตตสมุทฐานรูปเกิดพร้อมกับขันธ์หนึ่งที่เป็นกุศลขันธ์หนึ่งและจิตตสมุทฐานรูปเกิดพร้อมกับขันธ์สามขันธ์สองและจิตตสมุทฐานรูปเกิดพร้อมกับขันธ์สอง235สภาวธรรมที่เป็นอกุศลเกิดพร้อมกับสภาวธรรมที่เป็นอกุศลเพราะเหตุปัจจัยได้แก่ ขันธ์สามเกิดพร้อมกับขันธ์หนึ่งที่เป็นอกุศลขันธ์หนึ่งเกิดพร้อมกับขันธ์สามขันธ์สองเกิดพร้อมกับขันธ์สองสภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤิตเกิดพร้อมกับสภาวธรรมที่เป็นอกุศลเพราะเหตุปัจจัยได้แก่ จิตตสมุทฐานรูปเกิดพร้อมกับขันธ์ที่เป็นอกุศลสภาวธรรมที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤิตเกิดพร้อมกับสภาวธรรมที่เป็นอกุศลเพราะเหตุปัจจัยได้แก่ ขันธ์สามและจิตตสมุทฐานรูปเกิดพร้อมกับขันธ์หนึ่งที่เป็นอกุศลขันธ์หนึ่งและจิตตสมุทฐานรูปเกิดพร้อมกับขันธ์สามขันธ์สองและจิตตสมุทฐานรูปเกิดพร้อมกับขันธ์สอง236สภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤิตเกิดพร้อมกับสภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤิตเพราะเหตุปัจจัยได้แก่ ขันธ์สามและจิตตสมุทฐานรูปเกิดพร้อมกับขันธ์หนึ่งที่เป็นอัพยากตวิบากและที่เป็นอัพยากตกริยาขันธ์หนึ่งและจิตตสมุทฐานรูปเกิดพร้อมกับขันธ์สามขันธ์สองและจิตตสมุทฐานรูปเกิดพร้อมกับขันธ์สองในปฏิสนธิขณะขันธ์สามและกตัตตารูปเกิดพร้อมกับขันธ์หนึ่งที่เป็นอัพยากตวิบากขันธ์หนึ่งและกตัตตารูปเกิดพร้อมกับขันธ์สามขันธ์สองและกตัตตารูปเกิดพร้อมกับขันธ์สองหาทายวัตถุเกิดพร้อมกับขันธ์เกิดพร้อมกับหาทายวัตถุมหาภูตรูปสามเกิดพร้อมกับมหาภูตรูปหนึ่งมหาภูตรูปหนึ่งเกิดพร้อมกับมหาภูตรูปสามมหาภูตรูปสองเกิดพร้อมกับมหาภูตรูปสองจิตตสมุทฐานรูปและกตัตตารูปที่เป็นอุปาทายรูปเกิดพร้อมกับมหาภูตรูป237สภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤิตเกิดพร้อมกับสภาวธรรมที่เป็นกุศลและที่เป็นอัพยากฤิตเพราะเหตุปัจจัยได้แก่ จิตตสมุทฐานรูปเกิดพร้อมกับขันธ์ที่เป็นกุศลและมหาภูตรูปสภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤิตเกิดพร้อมกับสภาวธรรมที่เป็นอกุศลและที่เป็นอัพยากฤิตเพราะเหตุปัจจัยได้แก่ จิตตสมุทฐานรูปเกิดพร้อมกับขันธ์ที่เป็นอกุศลและมหาภูตรูปพึงขยายให้พิสดารเหมือนในปฏิจจวาระ 1. ปัจจญานุโลม 2. สังขยาวาระ238เหตุปัจจัยมี9วาระอารมณปัจจัยมี3วาระอธิปติปัจจัยมี9วาระอนันตระปัจจัยมี3วาระสมนันตระปัจจัยมี3วาระสหชาตปัจจัยมี9วาระอัญญมัญญปัจจัยมี3วาระนิสยปัจจัยมี9วาระอุปนิสยปัจจัยมี3วาระปุเรชาตปัจจัยมี3วาระอาศัยวณปัจจัยมี3วาระกรรมปัจจัยมี9วาระวิปากปัจจัยมี1วาระอาหารปัจจัยมี9วาระอินทรียปัจจัยมี9วาระฌานปัจจัยมี9วาระมรรคปัจจัยมี9วาระสัมปยุตตปัจจัยมี3วาระวิปยุตตปัจจัยมี9วาระอธิปัจจัยมี9วาระนัตถิปัจจัยมี3วาระวิคตะปัจจัยมี3วาระอวิคตะปัจจัยมี9วาระอนุโลมจบพึงนับวาระเหมือนการนับในปฏิจจวาระ2. ปัจจยปัจจนียะ 1. วิภังควาระนเหตุปัจจัย239สภาวธรรมที่เป็นอกุศลเกิดพร้อมกับสภาวธรรมที่เป็นอกุศลเพราะนเหตุปัจจัยได้แก่โมหะที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉาและที่สหรคตด้วยอุทธัจจะเกิดพร้อมกับขันธ์ที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉาและที่สหรคตด้วยอุทธัจจะสภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤิตเกิดพร้อมกับสภาวธรรมที่เป็นอัพยากฤิตเพราะนเหตุปัจจัยได้แก่
ขันธ์สามและจิตตสมุทฐานรูปเกิดพร้อมกับขันธ์หนึ่งที่เป็นอเหตุกะซึ่งเป็นอัพยากตวิบากและอัพยากตกริยาขันธ์หนึ่งและจิตตสมุทฐานรูปเกิดพร้อมกับขันธ์สามขันธ์สองและจิตตสมุทฐานรูปเกิดพร้อมกับขันธ์สองในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะขันธ์สามและกตัตตารูปเกิดพร้อมกับขันธ์หนึ่งที่เป็นอัพยากตวิบากขันธ์หนึ่งและกตัตตารูปเกิดพร้อมกับขันธ์สามขันธ์สองและกตัตตารูปเกิดพร้อมกับขันธ์สองหาทายวัตถุเกิดพร้อมกับขันธ์เกิดพร้อมกับหาทายวัตถุมหาภูตรูปสามเกิดพร้อมกับมหาภูตรูปหนึ่งมหาภูตรูปหนึ่งเกิดพร้อมกับมหาภูตรูปสามมหาภูตรูปสองเกิดพร้อมกับมหาภูตรูปสองจิตตสมุทฐานรูปและกตัตตารูปที่เป็นอุปาทายรูปเกิดพร้อมกับมหาภูตรูปละถึงที่เป็นภายนอกที่มีอาหารเป็นสมุทฐานที่มีอุตุเป็นสมุทฐานสำหรับเราอสัญญสัตตพรหมมหาภูตรูปสามเกิดพร้อมกับมหาภูตรูปหนึ่งกตัตตารูปที่เป็นอุปาทายรูปเกิดพร้อมกับมหาภูตรูปพึงขยายให้พิสดารเหมือนในปฏิจจวาระ 2. ปัจจยปัจจนียะ 2. สังขยาวาระ240ณเหตุปัจจัยมีสองวาระณอารมณปัจจัยมีห้าวาระณอธิปติปัจจัยมี9วาระณอนันตระปัจจัยมี5วาระณสมนันตระปัจจัยมี5วาระณอัญญมัญญปัจจัยมี5วาระณอุปนิสยปัจจัยมี5วาระณปุเรชาตปัจจัยมี7วาระณปัจฉาชาตปัจจัยมี9วาระณอาเสวนปัจจัยมี9วาระณกรรมปัจจัยมี3วาระณวิปากปัจจัยมี9วาระณอาหารปัจจัยมี1วาระณอินทรียปัจจัยมี1วาระณฌานปัจจัยมี1วาระณมัคคะปัจจัยมี1วาระณสัมปยุตตปัจจัยมี5วาระณวิปยุตตปัจจัยมี3วาระโนนัตถิปัจจัยมี5วาระโนวิคตะปัจจัยมี5วาระปัจจนียะจบ 3. ปัจจญานุโลมปัจจนียะ241ณอารมณปัจจัยกับเหตุปัจจัยมี5วาระณอธิปติปัจจัยละถึงมี9วาระณอนันตระปัจจัยมี5วาระณสมนันตระปัจจัยมี5วาระณอัญญมัญญปัจจัยมี5วาระณอุปาณิสยปัจจัยมี5วาระณปุเรชาตปัจจัยมี7วาระณปัจฉาชาตปัจจัยมี9วาระณอาเสวนปัจจัยมี9วาระณกรรมปัจจัยมี3วาระณวิปากปัจจัยมี9วาระณสัมปยุตตปัจจัยมี5วาระณวิปยุตตปัจจัยมี3วาระโนนัตถิปัจจัยมี5วาระโนวิคตะปัจจัยมี5วาระอนุโลมปัจจนียะจบ 4. ปัจจยปัจจนียานุโลม242อารามณปัจจัยกับณเหตุปัจจัยมีสองวาระอนันตระปัจจัยละถึงมีสองวาระสมนันตระปัจจัยมีสองวาระสหชาตปัจจัยมีสองวาระอัญญมัญญปัจจัยมีสองวาระนิสยปัจจัยมีสองวาระอุปนิสยปัจจัยมีสองวาระปุเรชาตปัจจัยมีสองวาระอาเสวนปัจจัยมีสองวาระกรรมปัจจัยมีสองวาระวิปากปัจจัยมี1วาระอาหารปัจจัยมี2วาระอินทรียปัจจัยมี2วาระฌานปัจจัยมี2วาระมัคคปัจจัยมี1วาระสัมปยุตตปัจจัยมี2วาระวิปยุตตปัจจัยมี2วาระอธิปัจจัยมี2วาระนัตถิปัจจัยมี2วาระวิคตะปัจจัยมี2วาระอวิคตะปัจจัยมี2วาระปัจจนียานุโลมจบสหชาตวาระจบที่เป็นปฏิจจวาระได้แก่สหชาตวาระที่เป็นสหชาตวาระได้แก่ปฏิจจวาระ